สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้จิงมาพร้อมกับคลิป favorite mascara นะคะถ้าใครดูคลิปแต่งหน้าจิงทุกคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าจิงเป็นคนที่ชอบแต่งงานตามากเป็นคนที่แบบว่าไม่ว่าจะแต่งหน้าอะไรก็คือจะต้องมีขนตาวนขนตาล่างขนตาดูแน่นตาดูกลมโตและเวลาที่จิงถ่าย vlog อะไรเงี้ยคนก็จะชอบถามถึงงานขนตาตลอดเพราะว่าขนตาจะดูแบบเด้งวันนี้จิงก็เลยจะมาป้ายยามาสคาร่าทุกตัวที่จิงใช้แล้วชอบนะคะทุกตัวนะที่นี้ก็คือแบบกันน้ำไม่แพนด้าขนตาเด้งราคามาสคาร่าทุกตัวก็จะอยู่ระหว่าง200 ถึง 400กว่านะคะแล้วก็นอกจากที่จะมาป้ายยามาสคาร่าจิงก็จะมาพูดถึงเซรั่มขนตาที่จิงใช้ช่วงนี้แล้วก็พวกไพรเมอร์พวกเบสเวลาที่จะแบบปัดขนตาอะไรอย่างงี้ด้วยเผื่อใครกำลังบอกมองหาอะไรที่ช่วยให้ขนตามันล็อกอยู่ทรงก็ไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นจะพูดถึงการดูแลขนตาก่อนนะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาที่แบบว่าขนตาร่วงอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้จิงเคยมีทำคลิปต่อขนตา versus ลิฟต์ขนตาไปแล้วนะคะสามารถไปดูกันได้การต่อขนตาเป็นระยะเวลาแบบติดต่อกันยาวๆอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ขนตาจิงร่วงเยอะที่สุดในชีวิตพอผ่านไปหลังจากนั้นแล้วจิงก็เอาขนตาต่อทั้งหมดออกเนี่ยขนตาจิงมันแบบเหลือแบบน้อยมากๆถ้าใครจำเป็นต้องต่อขนตาจริงๆก็แนะนำให้ใช้พวกแบบบำรุงขนตาไว้เยอะๆนะคะคือใช้ตลอดเลยขนตาจริงมันจะได้มีโอกาสร่วงน้อยลงส่วนการลิฟต์ขนตาเนี่ยมันเหมือนเวลาที่เราเอาที่ดัดขนตาดัดให้ขนตางอนแต่ว่าอันนี้ก็คือจะอยู่ 1-2 เดือนแล้วบางทีเขาก็จะมีการใส่ทิ้นสีให้ขนตามันดูดำขึ้นเข้มขึ้นเหมาะกับคนที่แบบอยากตื่นมาแล้วขนตาธรรมชาติดูงอนเด้งหรือว่าคนที่ขี้เกียจใช้ที่ดัดขนตาข้อเสียก็คือแค่แบบว่ามันอยู่แค่ 1-2 เดือนแล้วก็ถ้าเจอคนทำไม่เก่งก็คือขนตามีสิทธิ์หักได้ส่วนเรื่องการบำรุงขนตาเนี่ยแต่ก่อนจริงก็จะเคยได้ยินว่าถ้าเราเอาวัสลีนทาที่ขนตาก่อนนอนอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้ขนตายาวขึ้นขนตาแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะมีแบบ castor oil อะไรเงี้ยเอามาทาแล้วขนตาก็จะยาวข้อเสียของพวกเนี้ยคือจริงเคยลองมาแล้วไงมันแบบเหมือนพอตื่นมาตามันมัวเพราะว่ามันแอบเข้าตาเพราะว่าถ้าเราจะบำรุงขนตาจริงๆมันต้องทาให้ถึงโคนขนตาแล้วถ้าเราทาวัสลีนแบบจนถึงโคนขนตาบางทีมันก็แอบเข้าตาก็แบบพร่ามัวหรือว่าหนังตามันยิ่งถ้าใครชอบใส่คอนแทคแบบจริงแบบใส่คอนแทคนานๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลยให้หาเป็นพวกเซรั่มขนตาจะดีกว่าส่วนเซรั่มขนตาเนี่ยจริงเคยลองแบรนด์ญี่ปุ่นไปประมาณ2แบรนด์นะคะจำไม่ได้ว่าแบรนด์อะไรแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ผลก็เลยแบบทิ้งไปแต่ว่าตอนนี้จริงมีใช้ตัวนี้อยู่นะคะอันนี้คือเขาส่งมาให้ใช้นะแล้วก็จริงตั้งใจใช้มากๆเขาบอกว่าจะเห็นผลภายใน2สัปดาห์อันนี้จริงใช้มาคลิปนี้ก็คือแบบ3สัปดาห์แล้วอะเดี๋ยวจริงมีแปะรูป before after ให้ไม่ต้องห่วงอันนี้ก็คือ Katie Lash and Brow Essence นะคะเขาจะเป็น Essence เร่งคิ้วแล้วก็ขนตาสูตรเข้มข้นอัดแน่นด้วยสารสกัดนำเข้าถึง33ชนิดตัวนี้เขาก็มีการันตีรางวัลนวัตกรรมเหรียญทองระดับโลกนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เกาหลีและอันนี้ก็คือเป็นสูตรเฉพาะของแบรนด์เลยก็จะมีสารสกัดพิเศษจดสิทธิบัตร1 เดียวในโลกนะคะอันนี้ก็คือใช้แล้วแบบขนคิ้วหนาขึ้นขนตายาวขนตาแข็งแรงพอใช้แรกๆเนี่ยขนตามันแข็งแรงขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเราต้องใช้เวลากว่าที่ขนตาเรามันจะยาวขึ้นเรื่อยๆประมาณ2สัปดาห์ก็จะเห็นได้ว่าขนตามันดูแบบหนาขึ้นอย่างอันนี้ก็คือเป็น before after ที่จริงใช้นะคะดูมุมตรงๆมันอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าดูมุมท็อปเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าขนตามันดูเป็นแพรแล้วอย่างจริงที่แต่งหน้าแทบจะทุกวันเนี่ยก็คือจะสังเกตได้เลยว่าเวลาปัดมาสคาร่าขนตามันดูหนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นแล้วก็ขนตาร่วงน้อยลงมากทุกคนนี่นะคะตรงหัวแปรงคือมันจะเป็นที่ที่ให้เราแบบแต้มตรงโคนขนตานะมันก็จะแบบนุ่มๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มีตัวสปูลี่ที่เราสามารถหวีขนตาได้เราก็จะเอาตัวหัวมันเนี่ยทาไปทั่วๆโคนขนตาเลยทั้งแบบขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะคะหลังจากนั้นจริงก็จะค่อยๆหวีขนตาและถ้าใครจะเอามาทาคิ้วอะไรเงี้ยก็สามารถทาได้นะคะแต่ว่าของจริงคือจริงไม่ได้ทาคิ้วเพราะว่าจริงค่อนข้างจะมีขนคิ้วอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ต้องการให้มันดกไปมากกว่านี้คือโดยปกติแล้วเนี่ยขนตาคนเราจะร่วงวันละ 4-5 เส้นนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์แล้วก็เร่งการงอกของขนตาแล้วก็ขนคิ้วเขาจะเน้นไปบำรุงช่วงแรกของการเจริญของเส้นขนนะคะก็เลยจะทำให้เส้นขนตาขนคิ้วเราเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นพอขนตางอกมาแล้วอยู่ได้นานขึ้นมันก็จะค่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะมันก็เลยจะทำให้ขนตาเราเนี่ยดูแบบเป็นแพรมากขึ้นพอปริมาณเส้นขนตามันเยอะขึ้นมันก็เลยจะดูหนาขึ้นนะคะและอันนี้ก็ป้องกันการหลุดร่วงของขนตาด้วยที่สำคัญมากๆคือตัวเนี้ยใช้แล้วไม่แสบตานะคะจริงเคยเผลอแบบจิ้มโดนตาเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบมีการสะดุ้งนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ทำให้แสบตาอะไรนะแต่ก็ไม่แนะนำให้ไปโดนเข้าตาอะไรตัวนี้ทางแบรนด์เขาคิดค้นสูตรแล้วก็ทดลองใช้มามากกว่า2 ปีนะคะอันนี้คือแบบอ่อนโยนมากแล้วก็ผ่านการทดสอบไฮโปอัลเลอร์เจนิกแล้วใช้แล้วไม่แสบไม่ระคายเคืองปลอดภัยแน่นอนและจริงๆเซรั่มขนตาในท้องตลาดก็คือราคาสูงมากนะแบบ 2-4 พันอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือส่วนผสมเขาเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยแล้วก็ราคาแค่990 บาทนะคะคือราคามันจับต้องได้แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลนะคะต่อให้จะมีแบรนด์ถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้แต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้ผลเนี่ยมันก็ไม่รู้จะใช้ทำไมเนาะมันก็เหมือนที่จริงซื้อมาแล้วก็ทิ้งไปยังไงเดี๋ยวจริงใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะใครสนใจก็ไปลองกันได้เลยที่สำคัญก็คือใช้ต่อเนื่องใช้ทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเห็นผลหลัง2 สัปดาห์
พูดถึงบำรุงขนตาไปแล้วจริงก็จะมาพูดถึงมาสคาร่าฟิกเซอร์แล้วก็พวกแบบเบสอะไรอย่างนี้นะคะจริงมีอยู่2ตัวที่จะมาแนะนำ Can Make Quick Lash Curler นะคะอันนี้เป็นสีใสแล้วก็จะมี Etude House Doctor Mascara Fixer Volume Up นะคะอันนี้จะมี2สูตรนะคะถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสูตรสำหรับขนตายาวแต่ว่าอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มพวก volume พวก Mascara Fixer อันเนี้ยก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่ดัดขนตาเท่าไหร่แล้วขนตาก็ยังดูตกขนตาไม่ค่อยแบบงอนระหว่างวันอะไรเงี้ยก็ลองปัดอันนี้ก่อนแล้วค่อยใช้มาสคาร่านะคะอันนี้เป็น2ตัวที่ดังมากแล้วก็ล็อกขนตาให้มันแบบงอนจริงๆจริงเคยมีทำคลิปสอนดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถไปดูกันได้หลังจากคลิปนี้ถ้าเป็นตัว Can Make อันนี้เนี่ยคือรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งแบบสีใสสีดำสีน้ำตาลนะคะแต่อย่างสีใสเนี่ยเราสามารถปัดทั้งขนคิ้วก็ได้แล้วก็ปัดขนตาก็ได้นะคะหัวเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหวีอย่างนี้ถ้าเราปัดขนคิ้วก็จะตั้งๆแล้วก็ถ้าปัดขนตาแบบที่ไม่ปัดมาสคาร่าเนี่ยก็จะทำให้ขนตาธรรมชาติเราดูแบบงอนอันนี้ก็จะเน้นแบบล็อกทรงแล้วก็จะทำให้เวลาปัดมาสคาร่าเนี่ยขนตามันดูยาวขึ้นแต่ว่าถ้าต้องการความหนาก็จะแนะนำเป็นของ Etude นะคะอันนี้มันก็จะเป็นแบบหัวแบบฟูๆเหมือนมาสคาร่าทั่วไปก็จะช่วยเพิ่มความหนาให้ขนตาหลังจากที่เราปัดมาสคาร่าสีดำนะคะจริงๆอันเนี้ยก็จะมีคนบอกว่ามาปัดขนคิ้วหรือว่าปัดขนตาเปล่าๆโดยที่ไม่ปัดมาสคาร่าก็ได้แต่ส่วนตัวจริงแอบรู้สึกว่าอันนี้คือมันช่วยเพิ่มความหนาใช่ไหมพอปัดไปมันก็ยังเห็นว่ามีอะไรที่มันเคลือบขนตาอยู่อะแล้วบางทีถ้าสมมติว่ามีฝุ่นอะไรอย่างนี้มาเกาะมันก็จะเห็นได้เลยว่าขนตาเรามันดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะมันแบบไม่ได้ดูเป็นธรรมชาติขนาดนั้นถ้าต้องการปัดขนตาเดี่ยวๆแบบไม่ปัดมาสคาร่าก็จะแนะนำเป็นของ Can Make แต่ส่วนตัวจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะจริงก็จะปัดเป็นมาสคาร่าอย่างเดียวไปเลยแต่นั่นแหละถ้าใครขนตาไม่ค่อยอยู่ทรงขนตาทิ่มลงง่ายใช้ฟิกเจอร์ก่อนเลยมาถึงมาสคาร่านะคะจริงมีหลายอันมากๆบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้เรียงลำดับตามความชอบนะคะจริงชอบทุกตัวเลยจริงๆแค่มาแบบแนะนำให้ทุกคนตัวแรกที่จะแนะนำเนี่ยอันนี้คือทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าจริงเคยใส่ใน Favorite Makeup ไปแล้วอันนี้คือ Kiss Me Heroine Make Volume and Curl Mascara Super Waterproof ส่วนสีน้ำตาลของจริงจะเป็น Advanced Film นะคะมันจะเป็นเนื้อฟิล์มล้างออกง่ายกว่ามาสคาร่า Kiss Me เนี่ยเขาก็จะมีสูตร Volume and Curl แล้วก็จะมีสูตร Long and Curl นะคะจริงมีสูตร Long and Curl แต่ว่าจะเป็นไซส์เล็กที่เขาแถมมาตอนที่จริงไปซื้อเกาหลีคือแบบเป็นซื้ออันนี้แล้วแถมอันนี้ซึ่งจะบอกเลยว่ามันดีมากทั้ง2สูตรใครต้องการให้ขนตาดูหนาก็แนะนำเป็นสูตร Volume and Curl นะคะแล้วก็ถ้าใครต้องการขนตายาวก็แนะนำเป็นรุ่น Long and Curl เลยปกติจริงจะชอบขนตาดูหนานะแต่ปรากฏว่าใช้อันที่เป็น Long แล้วคือขนตาสวยมากๆหัวแปรงของรุ่น Advanced Film ก็จะเป็นแบบโค้งนะคะถ้าเป็นรุ่น Volume and Curl คือหัวมันจะแบบตรงๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสูตร Long and Curl เนี่ยหัวแปรงเขาก็จะมีความโค้งรับขนตานิดนึงมาสคาร่าสีดำของเขาก็คือจะดำสนิทเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลที่ดูเป็นธรรมชาติหัวแปรงเขาเวลาปัดขนตาก็ปัดง่ายนะคะขนตาจะดูสวยเรียงเส้นแล้วก็อันนี้คือแบบงอนยาวทั้งวันกันน้ำกันเหงื่อไม่เลอะอะไรใดๆและตัวนี้เท่าที่จริงอ่านมาเขามีบำรุงนะคะจะมีคาเมเลียออยล์ไวท์โรสอาร์แกนออยล์แล้วก็ Royal Jelly Extract ส่วนสูตร Long and Curl อันนี้เขาจะมีไฟเบอร์นะคะก็จะทำให้ขนตาดูยาวเป็นแพรสวยๆแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะอันนี้มันก็จะงอนยาวทั้งวันจริงๆแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อเหมือนอีกสูตรเลยคือดีมากไฟเบอร์เขาก็ไม่ได้โปะนะคะเพราะว่ามาสคาร่าบางตัวมันก็จะเห็นว่าแบบเป็นไฟเบอร์เลยแต่อันนี้ก็คือแบบดูกลมกลืนกับขนตาธรรมชาติเราที่สำคัญจะบอกว่าเวลาที่ปัดมาสคาร่าเนี่ยบางคนใช้สูตรแบบกันน้ำกันเหงื่อมากๆแล้วแต่ว่ามันยังแพนด้าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เซตใต้ตาให้มันแมทนะคะอย่างจริงเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มแล้วตาหยีใช่ไหมมันมีโอกาสที่ใต้ตาแพนด้าแบบง่ายมากๆแต่ว่าเหตุผลที่มันไม่ค่อยแพนด้าเพราะว่าเวลาที่จริงแต่งหน้าเนี่ยสมมุติเราทารองพื้นไปจริงก็จะเอาแป้งเซตให้ใต้ตามันแมทนะคะพอมาสคาร่ามันเผลอโดนแบบตาล่างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีการแบบ transfer มันก็จะไม่เลอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทารองพื้นทาคอนซีลเลอร์ไปแล้วก็ไม่ได้เซตแป้งเลยเนี่ยมันก็จะมีความมันอยู่ใต้ตาเนาะถ้าสมมติว่าเราแบบยิ้มหรือว่าทำกิจกรรมอะไรไปแล้วขนตามันไปโดนตรงนี้ที่มันแบบมันก็สามารถเลอะได้ฉะนั้นเวลาแต่งหน้าก็เซตให้ใต้ตามันแมทนะคะนี่นะคะมาสคาร่าตัวที่1ตัวที่2มาต่อกันตัวที่3แล้วก็4นะคะที่มาเป็นคู่กันเพราะว่าเราจะพูดถึง Can Make อันนี้จะเป็น Can Make Quick Lash Curler นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น Can Make Quick Lash Curler Long Mascaraทั้ง2รุ่นก็จะมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเหมือนกันความแตกต่างระหว่าง2รุ่นนี้เนี่ยให้จำง่ายๆว่าอันที่เป็นแท่งผอมเขาจะเป็นเนื้อแว็กซ์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นแท่งใหญ่ๆเนี่ยจะมีไฟเบอร์ตัวแท่งผอมเนื้อแว็กซ์อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีขนตาทิ่มลงนะคะเนื้อแว็กซ์มันก็จะแบบว่าไปเคลือบขนตาอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันจะไม่ได้
มีการแบบเพิ่มน้ำหนักให้ขนตามันทิ่มลงไปมากกว่าเดิมแต่ถ้าใครแบบขนตาปกตินี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนี่นะคะรุ่นแท่งผอมจะมีทั้งสีใสที่ให้ดูเมื่อกี้สีดำแล้วก็สีน้ำตาลหัวแปรงของเขาก็จะเหมือนกับที่จริงเคยโชว์ไปเมื่อกี้เลยก็คือจะเป็นเหมือนหวีนะคะมันจะเป็นซี่ๆแบบนี้เวลาใช้ตัวนี้เนี่ยก็ให้ค่อยๆหวีไปนะคะมันจะไม่ได้เหมือนกับหัวแปรงที่เป็นแบบพองๆฟูๆส่วนตัวแท่งใหญ่ Quick Lash Curler Long Mascara เนี่ยหัวเขาจะเป็นแบบโค้งๆนะคะตัวนี้คือจะผสมไฟเบอร์แล้วก็เวลาปัดก็จะทำให้ขนตาดูยาวขึ้นมันจะช่วยแบบต่อขนตาให้ดูยาวเป็นพิเศษแล้วก็ดูหนาขึ้นใครที่ชอบให้ดวงตาดูแบบกลมโตอะไรเงี้ยก็แนะนำตัวนี้เลยทั้ง2สูตรก็คือกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ขนตางอนเด้งทั้งวันอันนี้แถมให้นะคะมาสคาร่าสีน้ำตาลระหว่าง Can Make กับ Kiss Meอีกสิ่งหนึ่งที่จริงชอบมากสำหรับมาสคาร่าแคนเมคก็คือถูกมากนะคะต่อมาเราจะมาพูดถึงมาสคาร่า2ตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือจาก Maybelline เนี่ยคือเขามีมาสคาร่าแบบหลายรุ่นมากๆแต่ว่า2รุ่นที่จริงแบบว่ายกมาให้เป็น favorite ก็จะมี Maybelline The Colossal Waterproof Mascara นะคะแล้วก็ Maybelline The Falsies Lash Lift Waterproof Mascara ข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ก็คือ Colossal เนี่ยเน้นความหนานะคะอันนี้คือเขาเคลมว่าแบบหนาขึ้น10เท่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคอลลาเจนบำรุงขนตาด้วยส่วนตัว The Falsies Lash Lift อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบปัดแล้วทำให้ขนตาเหมือนลิฟต์มาขนตาเหมือนแบบเพิ่งออกมาจากซาลอนเรียงเส้นสวยงอนเด้งถ้าใครอยากได้ขนตางอนเด้งเรียงเส้นแบบพริ้วๆก็แนะนำเป็น Lash Lift นะคะแล้วก็ถ้าใครต้องการขนตาหนาสะใจแบบที่จริงชอบเนี่ยก็คือ Colossal เลยถ้าใครสงสัยว่าทำไมจริงไม่พูดถึงตัว Maybelline The Falsies Push Up Drama คือจริงอะเคยชอบมากๆแล้วก็ใช้แบบนานมากนะคะแต่ว่าแอบรู้สึกว่ามันล้างออกยากมากไปนิดนึงแล้วขนตาจริงมันก็ร่วงจากการที่แบบพยายามล้างออกอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ใช้แล้วแต่อันนั้นก็ดีมากเหมือนกันนะคะใครต้องการขนตาที่ดูแบบอลังดูฟูดูแบบแผ่แนะนำเป็นตัว Push Up Drama เลยในส่วนของ Colossal เนี่ยหัวแปรงเขาจะมีความโค้งนิดนึงนะคะแล้วก็ขนเขาเนี่ยมันจะมีความยาวตัวนี้จากที่เขาเคลมก็คือจะทำให้ขนตาดูหนาขึ้น10เท่าซึ่งเวลาปัดไปเนี่ยขนตามันก็จะดูหนาขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าใครกลัวว่าขนตาจะดูเป็นก้อนก็แนะนำให้เช็ดแปรงกับทิชชู่ก่อนนะคะแล้วค่อยจุ่มมาสคาร่าแล้วก็ปัดแต่ส่วนตัวเวลาจริงปัดก็ไม่ได้เป็นก้อนอะไรนะคะรุ่นนี้ก็กันน้ำกันเหงื่อเหมือนกันใช้แล้วก็ไม่แพนด้าส่วนตัว The Falsies Lash Lift หัวแปรงเขาจะเป็นแบบโค้งเว้าทั้ง2ด้านนะคะอันนี้เวลาปัดเขาก็จะแบบเข้าถึงทั้งหัวตาแล้วก็หางตาเราเลยปัดแล้วขนตาก็จะดูหนาขึ้นแล้วก็ดูลิฟต์นะคะมันก็จะแบบดูเด้งยาวแล้วก็เรียงเส้นแต่จะบอกว่าในบรรดามาสคาร่าทั้งหมดที่จริงโชว์ให้ดูวันนี้เนี่ย Lash Lift เป็นอันที่กันน้ำน้อยสุดนะคะสำหรับจริงเนี่ยจริงใช้แล้วคือขนตามันสวยก็จริงแต่ว่าบางวันก็แอบแพนด้าหน่อยต่อให้จริงแบบเซตใต้ตาแมทๆแล้วแต่ก็คือไม่ได้แพนด้าเยอะนะคะคือมันเป็นแพนด้าตรงที่จริงยิ้มแล้วตาหยีเท่านั้นเองแต่ที่เอามาใส่ใน Favorite เพราะว่าจริงชอบงานขนตาของตัวนี้มากและนี่คืองานขนตาทั้งหมดจาก Favorite Mascara ของจริงนะคะถ้าถามเรื่องความลบออกยากง่ายเนี่ยถ้ายากที่สุดจริงอาจจะให้เป็น Kiss Me นะคะเพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะ super waterproof จริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับยากมากๆนะอันที่ยากที่สุดในชีวิตจริงเลยก็คือของ Lily by Red อันนั้นปัดแค่แบบครั้ง2 ครั้งแล้วจริงก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันลบออกยากมากจนแบบขนตาจะร่วงแต่โดยปกติแล้วเวลาที่จริงลบขนตาจริงจะใช้ของ Maybelline นะคะอันนี้ก็คือขวดไซส์กลางมั้งขวดไซส์ใหญ่จริงเพิ่งใช้หมดไปเวลาจะลบมาสคาร่าให้มันออกง่ายๆเนี่ยก็คือให้เขย่าอย่างนี้ก่อนแล้วก็เทใส่สำลีให้ชุ่มๆนะคะแล้วเราก็โปะทิ้งไว้ประมาณ30 วิถึงแบบ1 นาทีเลยแล้วแต่โปะไว้แล้วก็ค่อยๆลูบออกนะคะหลังจากนั้นก็ใช้คอตตอนบัดค่อยๆเช็ดตามแบบซอกต่างๆแต่ถ้าใครไม่ชอบการใช้มาสคาร่าที่แบบติดทนมากจริงๆก็สามารถเลือกมาสคาร่าที่เป็นเนื้อฟิล์มก็ได้นะคะมันก็จะล้างออกง่ายกว่าโอเคและนี่ก็เป็น favorite มาสคาร่าของจริงนะคะจริงๆมันมียี่ห้ออื่นอีกที่จริงชอบแต่ว่าจริงหาแท่งไม่เจอก็จะมีของ Clio นะคะ Clio Q Lash มั้งอันนั้นก็ปัดขนตาสวยมากๆแต่จริงทำแท่งหายไปแล้วก็ไม่มีขายที่ไทยด้วยนอกจากจะแบบร้านพรีแต่มาสคาร่าทั้งหมดที่จริงเอามาในวันนี้เนี่ยก็คือสามารถหาซื้อได้ตามแบบ If and Boy Beauty อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจริงจะใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปก็สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็คลิกเข้าไปซื้อได้เลยแล้วก็ลุคนี้เนี่ยมาสคาร่าที่จริงใช้เนี่ยก็คือของ Kiss Me นะคะโอเคยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยถ้าใครมีมาสคาร่าตัวไหนที่ชอบอีกสามารถมาป้ายยาจริงได้จริงอยากรู้เหมือนกันว่าพวกมาสคาร่าไฮเอนด์อันไหนมันดีบ้างปกติจริงจะใช้ drug store อย่างเดียวเลยเพราะว่ามันแบบถูกแล้วก็ดีแต่ถ้าใครมีตัวไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ที่ channel นี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย